ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ทำคลิปแรกบน YouTube นะคะก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเปิดตู้ของขวัญกันนะคะนี่ค่ะคนแรกนะคะก็จะเป็นกระโถดาวกระจายนะคะเราก็สนใจไปให้ครูนะแล้วก็เตรียมเครื่องมันเกิดอย่างนี้ด้วยนะคะอุ๊ยแต่ว่าได้ชุดแต่งงานนะก็ดีนะคะขอบคุณค่ะรับไปเลยดาวเองใครอ่ะดาวกระจายแต่ว่าดาวเองไม่รู้ใครนะคะรับไปเลยแต่ไม่ใส่เองก่อนเซอร์ไพรส์ตังหมดก็ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นตัวสำรองเอาตังสำรองก็คือตัวเธอนั่นเองเซอร์ไพรส์ตังหมดตังหมดเลยอุ๊ยเอมี่อยากได้ตัวนี้เลย FC ให้ตังสำรองเลยละแทนคลิปเปิดของบัตรซีโน้ FC เลยแล้วได้ติดตามยังไงนั่นแหละได้ติดตามยังแล้วก็อย่าเผื่อน้องนี้น้องเราไม่เทนะคะก็เล่นอยู่แอปเลยเสร็จก็ตอนนั้นเราส่งของไปให้น้องนะแล้วก็ส่งของไปให้คนอันนี้ไม่รู้ส่งไปเนี่ยเราส่งไปให้คนนี้นะคะถ้าตอนนั้นขอลดราคาเนาะนี่ค่ะก็รับรัวๆเลยให้อีกนะขอบคุณที่เป็นเพื่อนค่ะขนาดนั้นนะคะก็ดีใจด้วยค่ะตอนนั้นเราไม่รู้เป็นอังกฤษอะไรแล้วเราก็เป็นส่งของค่ะร้านอะไรไม่รู้โอเคหนูอยากได้แน่ๆชมพู่มีสาพี่รักน้องมากพี่นะคะขอให้เต้นนะอีโอเคก็มีแค่นี้ละค่ะก็ถ้าใครส่งมาก็ไม่ต้องส่งก็ได้นะคะเกรงใจก็เดี๋ยวเราไปลองชุดดูก่อนกันเลยนะคะนี่ค่ะขอบคุณค่ะทุกคนน่ารักมากเลยเราก็เล่นตัวผู้ชายนะคะก็จะมีผู้ชายคนนี้มีชุดนี้ด้วยนี่ค่ะชุดก็ใส่หมวกก่อนนะโอ้โหเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันเลยอลังได้แค่นี้นะคะก็ขอโทษด้วยนะคะนี่นะคะของที่ส่งมาทั้งหมดจะเป็นออร่ากับผมนะคะแล้วก็กระถานี้จำไม่ได้แล้วลืมหรือไม่ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะยิ่งชักน้อยอยู่ก็บ๊ายบายค่ะ